ถ้าเราบอกทุกคนว่าโลกนี้มีคนที่มีพลังพิเศษจริงๆทุกคนจะเชื่อไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สามารถควบคุมโลหะได้ผู้ที่บินได้หรือแม้แต่ผู้ที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้เหมือนกับตัวละครในหนังอย่าง X-Men และนี่ค่ะคือประเด็นที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ว่ามนุษย์จะสามารถกลายพันธุ์แบบในหนังได้จริงหรือเปล่าจากมุมมองวิทยาศาสตร์เราจะมาดูกันค่ะว่าความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์นั้นเป็นไปได้หรือเปล่าและถ้าหากเป็นไปได้จะต้องผ่านกระบวนการแบบไหนเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปหาความจริงเบื้องหลังโลกของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ไปด้วยกันค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะในทางวิทยาศาสตร์นั้นการกลายพันธุ์หรือว่า mutation หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับรหัสพันธุกรรมหรือว่า DNA ของสิ่งมีชีวิตซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นแบบสุ่มแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะโดยมีสาเหตุหลักมาจากการคัดลอก DNA ที่ผิดพลาดระหว่างการแบ่งเซลล์หรือว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกก็ได้อย่างเช่นการได้รับรังสีหรือว่าสารเคมีอย่างในหนังนั่นแหละถ้าเปรียบเทียบกับการเขียนหนังสือการกลายพันธุ์ก็จะเหมือนการสะกดคำผิดเพียงเล็กน้อยในคู่มือการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ยาวเป็นล้านหน้าค่ะการเปลี่ยนแปลงเพียงจุดเดียวนี้อาจจะทำให้เซลล์ผลิตโปรตีนที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรใดๆเลยแต่ในจำนวนการกลายพันธุ์นับล้านครั้งจะมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นค่ะที่ความผิดพลาดนั้นจะกลายเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆและส่งผลดีต่อสิ่งมีชีวิตในระยะยาวเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะสามารถรู้ได้แหละว่าการกลายพันธุ์นั้นไม่ได้ทำให้เกิดพลังพิเศษค่ะแต่ว่าคำถามก็คือทำไมการกลายพันธุ์จึงไม่ได้ทำให้เกิดพลังพิเศษพลังพิเศษในโลกของ X-Men นั้นขัดต่อกฎธรรมชาติและฟิสิกส์อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะตัวอย่างเช่นพลังจิตการควบคุมสิ่งของโดยไม่ใช้แรงสัมผัสใดๆนั้นมันขัดต่อกฎการอนุรักษ์พลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุนั้นจะต้องมีที่มาซึ่งในวิทยาศาสตร์นั้นเรายังไม่สามารถอธิบายได้ว่าพลังงานนี้มาจากไหนค่ะการควบคุมสภาพอากาศการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศอุณหภูมิและความชื้นในบรรยากาศนั้นมันต้องใช้พลังงานมหาศาลเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่ร่างกายมนุษย์จะสร้างพลังงานได้ในระดับนั้นการวาร์ปการเคลื่อนย้ายร่างกายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งในทันทีขัดต่อกฎการอนุรักษ์มวลและพลังงานเช่นกันค่ะและยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าสสารของร่างกายจะหายไปจากที่หนึ่งและไปปรากฏอีกที่หนึ่งได้ยังไงและด้วยเหตุผลเหล่านี้ค่ะการกลายพันธุ์เพียงครั้งเดียวในยีนจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายมนุษย์ให้มีพลังงานมหาศาลหรือว่าสามารถควบคุมปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะการกลายพันธุ์ในความเป็นจริงอาจจะส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยและเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นค่ะถ้าเรามองในมุมของวิวัฒนาการความสามารถที่เหนือกว่าปกตินั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงแต่ว่าไม่ใช่ด้วยการกลายพันธุ์เพียงครั้งเดียวค่ะแต่มันจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือว่า natural selection ซึ่งทำงานผ่าน3ขั้นตอนหลักต่อไปนี้ค่ะ1ก็คือการแปรผันทางพันธุกรรมหรือว่า genetic variation ในประชากรสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามนะคะจะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นแบบสุ่มอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งพวกนี้มันจะนำไปสู่ความหลากหลายทางพันธุกรรมในแต่ละบุคคลเหมือนกับการสะกดคำผิดที่เราบอกไปนั่นแหละค่ะทำให้แต่ละคนมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนั่นเอง2ก็คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือว่า natural selection ในกรณีนี้นะคะสภาพแวดล้อมจะทำหน้าที่เป็นผู้คัดเลือกลักษณะเด่นที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ค่ะสิ่งมีชีวิตที่มีการกลายพันธุ์ที่ทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบอย่างเช่นสามารถหาอาหารได้ดีขึ้นหรือว่าทนทานต่อโรคได้มากกว่าก็จะมีโอกาสอยู่รอดแล้วก็ส่งต่อยีนไปยังรุ่นต่อไปได้มากกว่าค่ะ 3. การสะสมของลักษณะเด่นเมื่อเวลาผ่านไปนับพันหรือว่านับล้านปีลักษณะเด่นที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ก็จะสะสมแล้วก็แพร่กระจายไปทั่วประชากรจนกลายเป็นลักษณะใหม่ที่เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆซึ่งอาจจะนำไปสู่การวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ได้ในที่สุดด้วยค่ะตัวอย่างที่ดีที่สุดของกระบวนการนี้ในมนุษย์ก็คือความสามารถในการย่อยนมในวัยผู้ใหญ่ค่ะเพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เมื่อโตขึ้นแล้วก็จะสูญเสียความสามารถในการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมแต่ว่าเมื่อประมาณ 7,500 ปีที่แล้วในบรรพบุรุษของชาวยุโรปที่เลี้ยงสัตว์เพื่อรีดนมก็ได้เกิดการกลายพันธุ์ที่ทำให้ร่างกายสามารถผลิตเอนไซม์แลคโตสได้ตลอดชีวิตการกลายพันธุ์นี้ทำให้พวกเขามีแหล่งอาหารที่สำคัญในภาวะขาดแคลนส่งผลให้ผู้ที่มียีนนี้อยู่รอดได้ดีกว่าและแพร่กระจายไปทั่วประชากรนี่ค่ะคือการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจริงและเป็นประโยชน์ด้วยถึงจะไม่ได้ทำให้เราบินได้หรือว่าปล่อยพลังได้เหมือนในหนังนะส่วนการกลายพันธุ์ที่ทำให้เกิดพลังพิเศษแบบในหนัง X-Men นั้นเป็นไปไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะแต่ว่าก็มีบางกรณีที่การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมนั้นทำให้บางคนมีคุณสมบัติทางกายภาพที่เหนือกว่าคนทั่วไปอย่างมากในระดับที่น่าทึ่งด้วยค่ะและนี่ค่ะคือตัวอย่างบางส่วนที่พอจะเรียกได้ว่าเป็นพลังพิเศษในระดับที่จำกัดในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะมาดูตัวอย่างที่1กันค่ะ
นั่นก็คือการมองเห็นสีได้มากกว่าปกติมนุษย์ส่วนใหญ่มีเซลล์กรวยรับแสงในดวงตาทั้งหมด3ชนิดซึ่งทำให้เรามองเห็นสีได้3สีหลักๆก็คือแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินแต่ก็มีผู้หญิงบางคนทั่วโลกนะคะซึ่งก็มีจำนวนไม่มากหรอกที่เกิดมาพร้อมกับเซลล์กรวยชนิดที่4ทำให้พวกเธอสามารถมองเห็นเฉดสีที่หลากหลายกว่าคนทั่วไปได้ถึง100 ล้านเฉดสีเลยทีเดียวลองจินตนาการนะคะว่าในขณะที่เรามองเห็นสายรุ้งเป็น7สีนั้นพวกเธอกลับมองเห็นเฉดสีที่ซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันไปอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตัวอย่างของการกลายพันธุ์นี้จากคนจริงๆนะคะก็คือศิลปินสาวคนหนึ่งนามว่าคอนเซตตาแอนติโกเธอเริ่มวาดรูปตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าหลงใหลในสีสันรอบตัวเห็นอะไรก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจจนอยากบันทึกเอาไว้ในงานศิลปะแต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือเธอมองเห็นโลกไม่เหมือนกับคนอื่นจนกระทั่งปี 2012 เธอถึงได้ค้นพบว่าตัวเองมีภาวะทางพันธุกรรมที่หายากนี้นั่นเองซึ่งภาวะนี้ก็ทำให้เธอมีเซลล์รับแสงในตาเยอะกว่าคนทั่วไปและเห็นเฉดสีได้มากกว่าคนปกติเป็นร้อยเท่าสำหรับคนทั่วไปก้อนหินก็แค่สีเทาใช่ไหมล่ะคะแต่สำหรับเธอมันมีสีชมพูผสมอยู่ด้วยน้ำที่เรามองเห็นว่ามีแต่สีใสๆนั้นเธอกลับมองเห็นว่ามันมีสีเฉดม่วงอ่อนๆอยู่ด้วยงานศิลปะของเธอก็เลยเหมือนหน้าต่างที่เปิดให้เราได้เห็นโลกในแบบที่มันเป็นจริงๆผ่านสายตาของเธอแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่ในโลกของศิลปะนะคะความสามารถนี้ยังทำให้เธอสามารถสังเกตสุขภาพของคนอื่นๆได้อีกด้วยอย่างเช่นเวลามองเห็นผิวหนังของคนสูงวัยเธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโทนสีที่เธอสามารถบอกได้เลยว่าคนคนนั้นกำลังไม่สบายหรือว่าแม้กระทั่งใกล้จะเสียชีวิตแม้แต่ลูกของเธอถ้าลูกเริ่มไม่สบายนั้นเธอก็จะสามารถมองออกทันทีจากสีผิวที่เปลี่ยนไปนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อค่ะว่าความสามารถแบบนี้มันเชื่อมโยงกับการเอาตัวรอดมาตั้งแต่สมัยโบราณอย่างเช่นลิงใหญ่ที่ดูจากสีผิวก็รู้ว่าตัวเมียกำลังโกรธหรือว่าผู้หญิงในชนเผ่าโบราณที่สามารถเลือกผลไม้สุกและหวานได้จากความสดของสีสิ่งเหล่านี้ค่ะคือเหตุผลว่าทำไมการมองเห็นสีได้ละเอียดขนาดนี้ถึงเป็นวิวัฒนาการที่สุดยอดที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเอาตัวรอดมาได้ค่ะและนี่ค่ะเป็นตัวอย่างของการกลายพันธุ์ที่ทำให้ประสาทสัมผัสของเราพัฒนาไปในระดับที่แตกต่างจากคนปกติโดยสิ้นเชิงทำให้สามารถรับรู้โลกในแบบที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้นั่นเองค่ะตัวอย่างที่2ก็คือซูเปอร์กล้ามเนื้อนี่ค่ะคือภาวะทางพันธุกรรมที่หาได้ยากมากซึ่งเกิดจากการกลายพันธุ์ในยีนที่ควบคุมการผลิตโปรตีนไมโอสเตตินซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเมื่อยีนนี้ผิดปกติร่างกายจึงไม่ผลิตโปรตีนดังกล่าวทำให้กล้ามเนื้อของบุคคลนั้นเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆบุคคลที่มีภาวะนี้จึงมีมวลกล้ามเนื้อและพละกำลังที่มากกว่าคนปกติอย่างมากโดยไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายเลยนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการกลายพันธุ์ที่ส่งผลโดยตรงต่อความแข็งแกร่งทางกายภาพทำให้บุคคลนั้นมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนปกติอย่างมากค่ะกรณีที่โด่งดังที่สุดก็คือกรณีของเด็กชายชาวเยอรมันคนหนึ่งที่เกิดในปี 1999 เขาได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้มาตั้งแต่เกิดโดยแพทย์พบว่าเขามีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าปกติถึงเกือบ2 เท่าในขณะที่ไขมันในร่างกายต่ำมากและนั่นก็คือแม้ว่าจะยังเป็นทารกอยู่ก็ตามนะคะและเมื่อเขาอายุได้4 ขวบครึ่งเขาสามารถยกดัมเบลขนาด3 กิโลกรัม2 ข้างโดยที่เหยียดแขนลงไปด้านข้างได้ซึ่งเป็นความสามารถที่น่าทึ่งสุดๆสำหรับเด็กในวัยนั้นนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่อย่างพวกเราก็ถือว่ายากนะที่จะทำถ้าไม่ได้มีการฝึกกล้ามเนื้อมาและตัวอย่างสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือความไม่รู้สึกเจ็บปวดโอ้โหอันเนี้ยใครอ่านเว็บตูนจะเจอบ่อยมากเลยตัวร้ายที่ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยและนี่ค่ะคือภาวะทางพันธุกรรมที่หายากอีกเช่นกันซึ่งเกิดจากการกลายพันธุ์ในยีนที่ควบคุมเส้นประสาทรับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดทำให้ผู้ที่มีภาวะนี้ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆเลยตลอดชีวิตแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตามแม้จะฟังดูเหมือนพลังพิเศษที่น่าอิจฉาแต่ในความเป็นจริงแล้วภาวะเนี่ยอันตรายอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าความเจ็บปวดคือระบบเตือนภัยที่สำคัญที่สุดของร่างกายเมื่อขาดความเจ็บปวดบุคคลนั้นค่ะก็จะไม่รู้ว่าร่างกายได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีอาการผิดปกติอย่างเช่นการมีแผลติดเชื้อหรือว่ากระดูกหักซึ่งอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตในเวลาต่อมาได้ไปดูตัวอย่าง3 กรณีกันค่ะ กรณีแรกก็คือเด็กชายวัย5 ขวบคนหนึ่งนะคะถูกนำส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาถูกไฟไหม้มือจากฮีตเตอร์แต่ว่าเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลยไม่แสดงถึงความเจ็บปวดอะไรนอกจากนี้นะคะแพทย์ก็ยังพบรอยแผลเป็นหลายจุดทั่วร่างกายแล้วก็ยังมีอาการข้อต่ออักเสบซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เขาได้รับบาดเจ็บซ้ำๆโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะตัว
ตัวอย่างที่2ก็คือกรณีของเด็กหญิงวัย13 ปีที่มีอาการผิดปกติมาตั้งแต่เด็กโดยที่ไม่แสดงอาการเจ็บปวดเมื่อได้รับบาดเจ็บหรือว่าฉีดวัคซีนค่ะเมื่ออายุ2 ขวบพ่อแม่เธอก็พบว่าเธอมีอาการข้อเท้าบวมแล้วก็เป็นไข้โดยไม่มีสาเหตุและเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเธอเป็นโรคกระดูกอักเสบซึ่งเกิดจากการติดเชื้อที่กระดูกโดยที่เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยและตัวอย่างสุดท้ายนะคะเป็นกรณีของเด็กหญิงวัย2 เดือนที่เริ่มกัดกินผิวหนังจากนิ้วมือและทำร้ายช่องปากตัวเองโดยฟันเล็กๆของเธอเองเพราะเธอไม่รู้สึกเจ็บปวดและเมื่ออายุ3 ปีแพทย์ก็พบว่าเธอมีอาการข้อต่อบกพร่องหลายแห่งและแผลเรื้อรังค่ะและนี่ค่ะคือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าพลังพิเศษในโลกแห่งความจริงมักจะมาพร้อมกับข้อเสียหรือว่าความเสี่ยงที่ร้ายแรงค่ะดังนั้นเราคงต้องสรุปว่าโลกของ X-Men นั้นยังคงเป็นเพียงเรื่องราวในโลกภาพยนตร์เพราะว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนั้นยังไม่อนุญาตให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะแต่ถ้าเรามองอย่างละเอียดแล้วการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นจริงในร่างกายของเรานั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างมากค่ะมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราบินได้หรือว่าควบคุมโลหะได้แต่ความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาอย่างช้าๆนั่นแหละค่ะคือพลังที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์เราสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ